สวัสดีครับทุกท่านกับผมคลิปนั้นหนึ่งขยะครับในคลิปนี้เป็นตะแกรงพัดลมครับผมเป็นตะแกรงหน้าที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วจะนำไปใช้งานโดยทำเป็นพวงสำหรับแขวนผ้านะครับผมเป็นพวงกลมนะครับจากตะแกรงพัดลมโอเคครับติดตามชมนะครับ
ทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นตะแกรงพัดลมนะครับเป็นตะแกรงหน้าพัดลมที่เราไม่ได้ใช้งานแล้ว ทีนี้จะนำกลับมาทำประโยชน์อีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากตะแกรงพัดลมครับวัสดุเหลือใช้ใกล้มือเรานะครับอย่าทิ้งกันไปนะครับนำกลับมาใช้งานกันได้อีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมกันครับผม